สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้108สตอรี่จะพาทุกท่านมาชม10ดาราที่ไม่พูดความจริงกับคนทั้งประเทศจะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ 10. The Toy สำหรับหนุ่มนักร้องเสียงดีคนนี้เคยถูกคนว่าเขาไม่ได้ชื่อ The Toy เขาชื่อเอมธันวาและยังบอกอีกว่าหนุ่มคนนี้ไม่ได้แต่งเพลงเองแต่เป็นเพลงของวง The 1975 ในภายหลังหนุ่ม The Toy ก็ออกมาบอกว่าตนได้แรงบันดาลใจมาจากวงนี้นั่นเอง 9. ใบเตยอาสยามสำหรับนักร้องสาวใบเตยอาสยามนั้นเธอนั้นเคยโดนชาวเน็ตจับได้ว่าเธออัพรูปกระเป๋าแบรนด์เนมที่ไม่ใช่ของเธอลงอินสตาแกรมและเธอยังบอกว่าตนนั้นได้สอบผ่านเป็นแอร์โฮสเตสมาแล้วด้วย 8. จอยจตุพรอดีตนางงามข้ามคืนอย่างจอยจตุพรซึ่งสาวจอยให้การปฏิเสธว่าเธอนั้นเคยผ่านการแต่งงานและมีลูกมีสามีมาแล้วพร้อมทั้งบอกว่าจะพิสูจน์ความจริงจนมีภาพต่างๆเมื่อตอนครั้งที่เธอแต่งงานก่อนที่เธอจะออกมาขอโทษ 7. แนนอมิตาหลายๆคนนั้นน่าจะจำเธอได้ดีสำหรับสาวแนนอมิตาที่ครั้งหนึ่งเธอได้โกหกเรื่องท้องและเธอก็ยังโกหกอีกว่าเธอได้กินพระเอกในวงการบันเทิงแบบไม่ซ้ำหน้าเธอโกหกเยอะมากจนโดนสื่อแบน 6. นาธานโอมานสำหรับหนุ่มคนนี้กลายเป็นดาราจอมลวงโลกไปแล้วเพราะเขาคนนี้ได้โกหกหลากหลายเรื่องมากจนไม่รู้ว่าเรื่องอะไรคือเรื่องจริงอะไรคือเรื่องโกหกจนถึงขั้นมีข่าวศาลสั่งจำคุกด้วยเหตุโกงทางธุรกิจ 5. มิ้งค์ สวภัทรสำหรับสาวนอกวงการอย่างสาวมิ้งค์ สวภัทรสาวคนนี้เคยโกหกเรื่องตัวเองท้องกับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งอย่างหนุ่มกัปตันชลธรก่อนที่ทุกคนจะจับโกหกได้จนเป็นที่มาของมิ้งค์โป๊ะแตก 4. แอนนี่ บรูคสำหรับนักแสดงสาวนางแบบคนสวยอย่างแอนนี่ บรูคเธอนั้นได้ตั้งท้องและได้บอกว่าพ่อของลูกเธอนั้นคือนักร้องหนุ่มเสียงดีฟิล์มรัตภูมิแต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปเธอจึงออกมาบอกว่าฟิล์มไม่ใช่พ่อของลูกเธอ 3. ออฟฟี่ แม็กซิมมาถึงพริตตี้เงินล้านที่กำลังเป็นประเด็นอย่างมากในขณะนี้สำหรับสาวออฟฟี่นั้นเธอได้โกหกเรื่องการทำบุญซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับเด็กอีกด้วย 2. แมท พิรณีสำหรับนางเอกสาวอย่างแมท พิรณีเมื่อต้นปีเธอโดนกระแสแอนตี้อย่างมากจากชาวเน็ตกับเรื่องราวความรักของเธอกับหนุ่มนักธุรกิจแต่เธอนั้นก็ออกมาปฏิเสธจนหลายๆคนนั้นจับได้ 1. แหม่ม คัชริยาอดีตเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงอย่างสาวแหม่ม คัชริยาเธอนั้นเคยโกหกแฟนๆมาแล้วเมื่อมีคนสังเกตเห็นว่าเธอดูอวบขึ้นและตั้งข้อสงสัยว่าท้องหรือเปล่าเธอได้ออกมาปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ท้องแต่สุดท้ายความจริงก็คือความจริงเพราะว่าเธอกำลังตั้งครรภ์เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่นำมาให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ถึงแม้ว่าดาราทั้ง10ท่านนี้จะเคยโกหกแฟนๆมาก่อน
แต่ก็มีหลายคนที่สำนึกผิดด้วยใจจริงและขอโอกาสจากแฟนๆเพื่อแก้ตัวใหม่อีกครั้งไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ